ไม่เขาให้เราไหมต้องให้แล้วแหละตอนนั้นนะคะนี่ถ่ายเลยคะเห็นว่าเป็นประเด็นตีเสือทำรามเรียกฝั่งนี้เจ้าสาวเป็นเสือเตรียมฟังนะจ๊ะที่รักจ๋าได้โอเคประตูแรกผ่านมาแล้วประตูที่2ประตูนะประตูที่3นะอันนี้คืออะไรมาขวางทำไมมาขวางทำไมใช่ผัวมึงไหมผัวมึงอยู่ไหนขวางมาขวางครั้งนี้ต้องการอะไรอะไรนะผ้าใบยังไม่ถึงต้องการซ่องดูซ่องเหรอซองตอนนี้ไม่รู้เหม็นเหล้าโคศกหรือว่าเพื่อนโคศกไอ้งงมากเลยต้องการกี่ซองกระเป๋าคะ5 ซองต้องการอย่าเตาแหลนอกพื้นที่ขอร้องนะครับอันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะฮะขอร้องว่าอย่าเตาแหลนอกพื้นที่นะฮะต้องการกี่ซองคนละซองกระเป๋าให้ไหมให้หมดอาภาเรื่องปากแบบดีมากเขาโอ้โหเมื่อกี้เจอประตูคือประตูทองแล้วอันนี้ประตูเลยครับประตูเพื่อนฝ่ายเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวแล้วเราแต่งงานยังแต่งแล้วเหรอไม่อยากคุยด้วยคุยเขาแต่งก่อนเจ้าสาวเพื่อนนะคะอะไรนะทางขวาเหรอแจ่มเชียวไม่ทำอะไรไหมคะให้ทำค่ะถ้าจะผ่านประตูนี้ต้องเต้นยั่วๆให้ดูหนึ่งแน่โอ้โหเฮ้ยเพลงแดนเลยไอ้โฟเพลงแดนไอ้เหี้ยมันจะคุยได้สัตว์เพื่อนเจ้าบ่าวเสลอมากพุ่งตัวประตูหัวใจเครียดนะว่าข้างหลังเริ่มเครียดแล้วต้องตั้งชื่อประตูแล้วข้างหลังประตูจอร์จบอกตรงกูเคยแต่งงานมาประตูบ้านมึงเยอะจริงจอร์จเยอะประตูต้องเยอะไอ้ทำอะไรไม่จ้าบอกรักดังๆหน่อยรักจริงๆนะเธอนะเธอละจังรักฉันบ้างไหมเธอพูดดีกว่าต้องขออภัยด้วยนะฮะเจ้าบ่าวเริ่มเมาแล้วนะครับผมนะฮะเอาบอกรักดังพอยังเอาดังโอ้โหประตูเยอะไอ้เหี้ยเหมือนเข้าค่ายทหารกูอะซอยถี่มากเลยให้ทำอะไรไหมคะบอกแล้วทีนี้แบบยาวๆเลยช็อตเอาแบบยาวๆมันหามึงเลยรักเลมา
44 ประตู โอ้ยเลิก19ดีกว่าบ่ายโมงเย็นน่ะเท่าไหร่คะอะไรเนี่ย โอ้ของ เล็ก ของ ๆทับใจอะไร ของไม่ใช่อ่ะ เจ้าสาวประทับใจอะไรเจ้าสาวครับพี่ช้อน เจอแล้วครู เจ้าสาวชื่อเล็กครับจะไม่เล็กครับ หมายถึงอะไรคะ หัวใจ อ๋อเป็นคนใจใหญ่นะคะร้อนพี่ไปเที่ยว